คนตอนนี้ไฟไหม้เหมือนสัญญาณไฟไหม้ตรงโน้นนะคะไปเจ้ายุงทำไงดีอ่ะเสียงโคตรดังอ่ะจะบ้าเราหรือเปล่าเฮ้ยเสียงเป็ดหัวลำโพงหรือเปล่า ACP อ่ะมันเตือนแบบนี้ไม่ใช่เหรอนี่ลำโพงข้างบ้านเนี่ยเป็ดหัวลำโพงโอเคเดี๋ยวขอเปิดไฟฉายดูไทเกอร์กันนะคะนี่มันดังอยู่หน้าตลาดเองเป็นยังไงตาไฟไหม้เหรอเพราะเขาแบบพอเยอะเกินมันไหม้มันก็นานเกินเลยไฟไหม้เป็นอะไรหรือเปล่าแถวนี้เองแถวบ้านเราเองคนทำไงดีอ่ะไปสักทีรำคาญพูดทำไมจะบอกว่าไม่รำคาญว่ะแต่กูว่าต้นจะเป็นอะไรอยู่ตรงนี้เองอยู่ข้างบ้านเราเสียงมันจะกลัวมากทุกคนเริ่มดับไปแล้วไฟไหม้หรอแม่ถ้าแม่ดูอยู่ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อ่ะถ้าแม่อยู่ตลาดอ่ะไม่เป็นไรแม่เป็นอะไรเนี่ยเสียงลูกทีใส่ไม่ดีเลยก็ถ้าเสียงเนี่ยเราไม่เจอไทเกอร์ให้มันเกิดเล่าใครจะชอบให้มันเกิดล่ะเต็มเลยไทเกอร์มันแฉะปลูกต้นมันแฉะหญ้าต้นไม้ตายตอนนี้นะคะทุกคนเราเปิดไฟฉายเฮ้ยเอาดินมากระสอบนึงมาอีกกระสอบหนึ่งดินไม่ต้องถ่ายได้ไหมดินปลูกกระดินปลูกเอาวางไว้ลูกวางไว้ดีๆโอ้โจยโอ้ยไม่ไหวงั้นพอแล้วก็ไปเปิดแสงอีกดีกว่านะคะทุกคนน่าจะดีกว่า